สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ดเพลงรักเธอสุดหัวใจนะครับคอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด D minor นะครับคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด F E minor แล้วก็ A minor นะครับแล้วมันจะมีคอร์ดเสริมมาอีก3คอร์ดเป็นF minor D sharp แล้วก็ B flat นะครับถ้าจะให้เสียงตรงกับของต้นฉบับก็หาคาโปมาทาบที่ช่อง4นะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ทาบนะครับผมจะเล่นคีย์ต่ำกว่าของต้นฉบับมาหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับคอร์ด D minor เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น2ช่อง3ครับนิ้วกลางจับที่เส้น3ช่อง2ครับและก็นิ้วชี้จับที่เส้น1ช่อง1ครับอันนี้เป็นคอร์ด D minor นะครับคอร์ด G เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น1ช่อง3ครับนิ้วกลางจับที่เส้น6ช่อง3ครับนิ้วชี้จับที่เส้น5ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด G นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังจับแบบเต็มๆไม่ได้ก็จับเฉพาะเส้น1ช่อง3เส้นเดียวก่อนก็ได้นะครับอันนี้ใช้แทนคอร์ด G ได้นะครับคอร์ด C เริ่มที่นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1ครับนิ้วกลางจับที่เส้น4ช่อง2ครับนิ้วนางจับที่เส้น5ช่อง3ครับอันนี้เป็นคอร์ด C ครับคอร์ด F นะครับคอร์ด F ใช้นิ้วชี้จับที่เส้น1และ2ที่ช่อง1นะครับจับ2เส้นเลยนะครับ1และ2ที่ช่อง1นิ้วกลางจับที่เส้น3ช่อง2นิ้วนางจับที่เส้น5ช่อง3และก็นิ้วก้อยจับที่เส้น4ช่อง3ครับอันนี้เป็นคอร์ด F นะครับสำหรับใครที่จับคอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ก็จับแบบง่ายๆนะครับจับแบบนี้นะครับใช้นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1นะครับนิ้วกลางจับที่เส้น3ช่อง2ครับแล้วก็นิ้วนางจับที่เส้น4ช่อง3ครับอันนี้ใช้แทนคอร์ด F ได้นะครับคอร์ด E minor ใช้นิ้วนางจับที่เส้น4ช่อง2นิ้วกลางจับที่เส้น5ช่อง2 E minor เราจะจับแค่2เส้นนะครับอันนี้เป็น E minor คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้จับที่เส้น2ช่อง1นิ้วกลางจับที่เส้น4ช่อง2และก็นิ้วนางจับที่เส้น3ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนางจับที่เส้น2ช่อง3นิ้วกลางจับที่เส้น1ช่อง2
และก็นิ้วชี้จับที่เส้น3ช่อง2ครับอันนี้เป็นคอร์ด D ครับอีก3คอร์ดเสริมที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยบอกในตอนที่ร้องเพลงนะครับในตอนที่ว่ามันลงตรงไหนเดี๋ยวเราจะบอกว่าจับกันยังไงนะครับ F minor D sharp แล้วก็ B flat การตีคอร์ดในเพลงนี้จะใช้เป็นแบบดึงตบนะครับลงขึ้นตบขึ้นตบแบบนี้นะครับห้องหนึ่งก็จะตีแค่นี้นะครับลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับจะเป็นแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดตบนะครับไม่ถนัดดึงตบแบบนี้นะครับก็ใช้เป็นแบบลงขึ้นลงก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับเหลืออีกกี่วันอีกกี่คืนที่จะมีเธอเหลืออีกกี่ลมหายใจจะได้เจอกับความสดใสถ้าใครไม่อยากจะตบก็ใช้วิธีนี้แทนนะครับถ้าใครอยากจะตบก็ลงขึ้นตบขึ้นแล้วก็ขึ้นตบเดี๋ยวเรามาดูกันทีละท่อนนะครับว่าเราลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับเริ่มแรกผมจะวนคอร์ดก่อนนะครับวนคอร์ดที่จะใช้วนก็จะมีคอร์ด D minor คอร์ด G แล้วก็มาคอร์ด C คอร์ด C จะตีแถมไปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเราตีลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็ตีลงไปอีกทีหนึ่งก่อนจะร้องเพลงดูตัวอย่างนะครับอีกกี่วันดูทันนะครับพอเราเหลืออีกกี่วันเราก็ลงคอร์ด D minor ตรงคำว่าวันที่ผมวนคอร์ดก่อนก็เพราะว่าอยากจะให้คุ้นเคยในคีย์ของการร้องนะครับมันถ้าเราไม่ได้วนคอร์ดก่อนโอกาสเพี้ยนมันจะมีเยอะกว่าเราไม่ได้วนคอร์ดนะครับก็เลยวนคอร์ดก่อนรอบหนึ่งก่อนจะร้องเพลงเหลืออีกกี่วันวันเราลงดีไมเนอร์นะครับวันอีกกี่คืนคืนเราลงคอร์ด G นะครับคืนที่จะมีเธอลงคอร์ด C ครับเธอแล้วก็ลงคอร์ด C ก่อนจะร้องเหลืออีกกี่ลมเหลืออีกกี่ลมลงคอร์ด D ไมเนอร์ลมหายใจที่จะลงคอร์ด G จะได้เจอกับความลงคอร์ด C นะครับความสดใสแล้วก็ลงคอร์ด C ก่อนอีกแล้วนะครับในท่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรายกไปไว้อีกท่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนดูไปทีละน้อยพอนะครับถ้าใครไม่ถนัดดึงตบก็ลงขึ้นลงได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในตอนนี้ติดๆก่อนนะครับเริ่มจากวนคอร์ดก่อนนะครับสักรอบเหลืออีกกี่วันอีกกี่คืนที่จะมีเธอเหลืออีกกี่ลมหายใจที่จะได้เจอกับความสดใสเวลามีน้อยตรงนี้เวลามีน้อยเราก็ลงคอร์ด F นะครับ
ลงคอร์ด F ตรงคำว่าน้อยเวลามีน้อยเหลือเกินเกินเราลงคอร์ด G เกินดีให้ฉันลง D minor นะครับฉันได้เตรียมหัวใจใจลงคอร์ด C ใจว่าภาพที่เคยเห็นลง D minor นะครับเห็นไม่นานจะเป็นลงคอร์ด D นะครับตรงคอร์ด D ตรงนี้เราจะเล่นเป็น D minor ก็ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคอร์ด D ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าใครเปลี่ยนได้ก็เสียงมันจะออกมาดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ถึงกับเพี้ยนนะครับก็จะเล่นได้เหมือนกันนะครับว่าภาพที่เคยเห็นไม่นานจะเป็นแค่ความหลังไปได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นดีนะครับเป็นแค่ความหลังไปจะลงคอร์ด G นะครับไปคอร์ด G เราจะแถมตีลงไปทีหนึ่งคล้ายๆกับตอนที่เราวนคอร์ดก่อนจะร้องเพลงเหลืออีกกี่วันนะครับตอนที่เราลงคอร์ด C นะครับมันก็จะตีลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็แถมลงไปอีกทีหนึ่งลงขึ้นตบขึ้นตบต่อจากนี้แล้วก็ไปในท่อนต่อจากนี้เดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆนะครับเวลามีน้อยเวลามีน้อยเหลือเกินดีให้ฉันได้เตรียมหัวใจว่าภาพที่เคยเห็นไม่นานจะเป็นแค่ความหลังไปต่อจากนี้นาทีนี้ต่อจากนี้เราก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่านี้นะครับต่อจากนี้นาทีนี้นาทีนี้นี้ก็ลงคอร์ด C เหมือนกันจะเป็นคอร์ด C 2ห้องติดๆนะครับพอมันเวลาเราเล่น2ห้องติดๆแบบนี้ผมแนะนำให้ยกมือเหมือนกับเราจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับแต่เราก็ยังเล่นคอร์ดเดิมดูตัวอย่างนะครับต่อจากนี้นาทีนี้เหมือนเรายกมือจะเปลี่ยนคอร์ดครับนี้นาทีนี้เราก็ลงพร้อมกับคำว่านี้เลยพร้อมกับตีนี่นี่นี่คนนี้ได้นะครับลงคอร์ด C 2ง้องเลยตรงนี้จะนับเรามานับลงคอร์ด F นะครับตรงคำว่านับจะนับทุกลมหายใจใจจะเป็น F minor นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดจับ F minorเพราะว่ามันจะเป็นคอร์ดทาบนะครับ F minor นี้ก็เล่นเป็นคอร์ด F เหมือนเดิมก็ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับจะนับทุกลมหายใจเก็บเอาวันแล้วก็เก็บเอาวันลง E minor นะครับคอร์ด F แต่ว่าใครยังจับไม่ได้ก็ให้ใช้นิ้วชี้ทาบก็ได้นะครับทาบที่ช่อง1นะครับหรือว่าจับแค่3เส้นเส้น1 2 3แล้วก็นิ้วนางจับที่เส้น5ช่อง3นิ้วก้อยจับที่เส้น4ช่อง3แบบนี้นะครับเป็น F minor นะครับแต่ถ้าว่าใครไม่ถนัดจับก็จับเป็นคอร์ด F ไม่ต้องใส่ minor ไปก็ได้นะครับหรือว่าจะจับเป็นคอร์ด F แบบง่ายๆเหมือนที่แนะนำไปในตอนหัดจับคอร์ดนะครับจะนับทุกลมหายใจเก็บเอาวันเวลามันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับมันไม่เพี้ยนนะครับแต่ว่าถ้าว่าเราได้เปลี่ยนเป็น F minor เสียงมันจะออกเป็นแบบเขาใส่ลูกเล่นนะครับให้เพลงมันออกแตกต่างออกไปเข้าใจนะครับจะนับทุกลมหายใจเก็บเอา
ันเวลาแต่ละหยดหยดลง A minor ตรงคำว่าหยดหยดหยาดไว้ข้างในในลง D minor ครับในแล้วก็มาต่อด้วยคอร์ด G จากวันนี้แล้วไปร้องจากวันนี้เดี๋ยวจากวันนี้เราไว้อีกต้นนึงนะครับเดี๋ยวเราดูติดในต้นนี้ก่อนต่อจากนี้นาทีนี้จะนับทุกลมหายใจเก็บเอาวันเวลาแต่ละหยดหยาดไว้ข้างในจากวันนี้คนคนนี้ตรงนี้ก็จากวันนี้ก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่านี้เหมือนกันนะครับนี้คนคนนี้คนคนนี้ก็ลงคอร์ด C เหมือนกันเป็นคอร์ด C 2ห้องติดนี้จะรักลงคอร์ด F นะครับรักเธอสุดหัวใจใจลง F minor นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นคอร์ด F เหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับอันนี้ไม่เพี้ยนนะครับจะรักเธอสุดหัวใจและจะย้ำลง E minor ย้ำซ้ำๆจากวันนี้นี้ลงคอร์ด A minor นี้จนถึงวันไกลลง D minor นะครับไกลว่ารักเธอลงคอร์ด C เธอก็มาตีคอร์ด G ลงไปทีเดียวเปลี่ยนเป็นคอร์ด G แล้วตีลงไปทีเดียวนะว่ารักเธอเสียไปมากมายแล้วไปต่อในเสียไปมากมายได้นะครับคอร์ด F ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ F minor ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับถ้าว่าใครไม่ถนัดบางคนอาจจะจับคอร์ด F แบบเต็มๆไม่ได้ก็อาจจะยังทาบไม่ได้จะคอร์ด F แบบง่ายๆไปก่อนเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้จากวันนี้คนนี้จากวันนี้คนนี้จะรักเธอสุดหัวใจและจะย้ำซ้ำๆจากวันนี้จนถึงวันไกลเสียไปมากมายกับเวลาที่มันเลยผ่านเสียไปมากมายไม่เราลงคอร์ด D minor มายกับเวลาลาเราลงคอร์ด G ลาที่มันเลยผ่านผ่านลงคอร์ด C ครับผ่านแล้วก็ต่อด้วย A minor นะครับเสียดายที่วันลง D minor ตรงคำว่าวันเมื่อวานที่ทำลงคอร์ด G ทำให้เธอมันยังลงคอร์ด C ไปเหมือนว่าเราร้องคำว่ายังลงไปก่อนนะครับก่อนจะลงคอร์ด Cมันจะอยู่กลางๆคำว่ายังที่ทำให้เธอมันยังน้อยไปแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่งก่อนจะไปร้องเวลาที่เหลือเวลาที่เหลือเดี๋ยวเวลาที่เหลือเราไว้ในท่อนหลังนะครับเดี๋ยวเราดูในท่อนนี้ก่อนเสียไปมากมายก่อนเสียไปมากมายกับเวลาที่มันเลยผ่านเสียดายที่วันเมื่อวานที่ทำให้เธอมันยังน้อยไปเวลาที่เหลือเวลาที่เหลือเราลงคอร์ด F นะครับเหลือทุกนาทีต
ีเราลงพอดจีทีจากวันนี้นี่ลงคอร์ดดีไมเนอร์นี้จนวันสุดท้ายท้ายลงคอร์ดซีท้ายฉันจะเฝ้าทำทำลงดีไมเนอร์ทำทุกทางตุ้มเตตุ้มเตลงคอร์ดดีนะครับต้องตุ้มเตคอร์ดดีจะเป็นจะเล่นเป็นดีไมเนอร์เหมือนเดิมก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนมาเป็นคอร์ดดีนะครับตุ้มเตตอนนี้เล่นเป็นดีไมเนอร์นะครับตุ้มเทให้สุดหัวใจใจลงคอร์ดจีนะครับใจคอร์ดจีตีลงแถมท้ายไปทีหนึ่งเข้าใจนะครับก็คือตีลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็แถมท้ายตีลงไปอีกทีหนึ่งเป็นการปิดคอร์ดนะครับแล้วก็ในตุ้มเตเราจะเล่นเป็นคอร์ด D minor ก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็นคอร์ด D major ธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับดูตัวอย่างติดๆตรงนี้นะครับเวลาที่เหลือเวลาที่เหลือทุกนาทีจากวันนี้จนวันสุดท้ายฉันจะเฝ้าทำทุกทางทุ่มเทให้สุดหัวใจต่อจากนี้นาทีนี้จะนับทุกลมหายใจก็จะกลับไปซ้ำต่อจากนี้นาทีนี้จะนับทุกลมหายใจแล้วก็มันจะซ้ำมาจนถึงว่ารักเธอแล้วก็มาเข้าในต้นที่ร้องว่าถึงแม้ในวันนั้นที่เราไกลห่างเราก็ในรอบก่อนเราจะลงคอร์ด G ไปทีหนึ่งตรงนี้คำว่ารักเธอว่ารักเธอพอเราลงคอร์ด C ตีไปครบแล้วเราก็มาแถมคอร์ด G ตีลงไปทีหนึ่งแต่ในรอบนี้เราไม่ต้องตีคอร์ด3ตีคอร์ด G แล้วพอเราจบคอร์ด C เราก็มาขึ้นคอร์ด D sharp นะครับ D sharp ก็ให้เราจับคล้ายๆคอร์ด D นะครับแต่ว่าเราเลื่อนมาเข้ามาหาตัวเลื่อนมาอีกช่องนึงคอร์ด D เราจะจับอยู่แค่ช่อง2 D sharp เราก็เติบมา1ช่องเป็นช่อง3นะครับแบบนี้นะครับเส้นใช้นิ้วนางจับที่เส้น2ช่อง4นิ้วกลางจับที่เส้น1ช่อง3นิ้วชี้จับที่เส้น3ช่อง3นะครับอันนี้เป็น D sharp นะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างนึงเป็น E flat นะครับนั้นพอว่าเราลงคำว่านั้นเราก็ลงคอร์ด B flat นะครับ B flat ก็จะจับคล้ายๆกับคอร์ด B นะครับ B flat เริ่มที่เส้น1ช่อง1นะครับใช้นิ้วชี้จับที่เส้น1ช่อง1นิ้วกลางจะถ่างออกมานิดนึงมาอยู่ที่เส้น4ช่อง2ช่อง3นะครับเส้น4ช่อง2ช่อง3นะครับแล้วก็นิ้วนางนะครับอยู่ที่เส้น3ช่อง3แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่เส้น2ช่อง3อันนี้เป็น B flat นะครับได้นะครับถึงแม้ว่าวันนั้นที่เราไกลห่างพอลงคำว่าห่างเราก็ลงคอร์ด C คอร์ด C ก็ตีได้นะครับห่างคอร์ด C ตรงนี้จะเป็น2ห้องติดๆนะครับห่างแล้วก็มาลง D sharp อีกทีหนึ่งหลังจากคอร์ด C ในคืนที่อ้างว่างไปลง B flat
ตรงคำว่าวางวางก็จะมีแต่เธอเราลงคอร์ด G เธอก็คอร์ด G ก็เราแถมตีลงไปทีหนึ่งปิดห้องไปก็คือตีคอร์ด G ตีลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็แถมลงไปทีหนึ่งนะได้นะครับไม่งงนะครับทวนอีกทีนะครับลง D sharp ก่อนจะร้องถึงแม้วันนั้นถึงแม้ในวันนั้น D sharp ก่อนถึงแม้ในวันนั้นนั้นลง B flat ตรงคำว่านั้นนั้นที่เราไกลห่างห่างลงคอร์ด C ห่างต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่งแล้วก็มาลง D sharp ก่อนจะร้องในคืนที่อ่างว่างว่างลง B flat ว่างก็มีแต่เธอลงคอร์ด Gคอร์ด G ตีแถมท้ายไปทีหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดในท่อนนี้นะครับเอามาจากตรงไหนดีจากวันนี้จนถึงวันไกลว่ารักเธอต่อมาจากตรงนั้นเลยนะครับจะได้ดูง่ายๆหน่อยจากวันนี้จนถึงวันไกลว่ารักเธอถึงแม้ในวันนั้นที่เราไกลห่างในคืนที่อ่างว่างก็จะมีแต่เธอจากวันนี้นาทีนี้จะนับทุกลมหายใจได้นะครับแล้วก็มันจะมีในตอนจบก็ง่ายๆเลยว่ารักเธอว่ารักเธอก็เราตีคอร์ด C ตรงคำว่าเธอให้มันครบห้องก่อนลงขึ้นตบขึ้นตบแล้วก็มาลงคอร์ด G ทีนึงปึ๊บปึ๊บลงคอร์ด G ทีหนึ่งแล้วกลับมาลงคอร์ด C ว่ารักเธอได้นะครับจากวันนี้จนถึงวันไกลว่ารักเธอโอเคได้จะได้นะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าใครไม่ถนัดตบก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย